สวัสดีครับมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Microsoft Excel ที่มีมาโครนะครับหลังจากที่ Microsoft เพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราเปิด Excel แล้วขึ้นมาถ้าตัว Excel มีปุ่มให้กดก็จะมี Error ขึ้นมาหลังจากที่เรากดปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับบอกว่าตัวมาโครอาจจะถูก disable ไปทำให้เรากดไม่ได้นะครับลองอีกครั้งถ้าขึ้นข้อความที่เห็นนะครับคุณสามารถแก้ได้ง่ายๆให้คลิกขวาที่ไฟล์นะครับปกติแล้วจะเกิดขึ้นจากไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจากเครื่องอื่นนะครับคุณจะเห็นด้านล่างขวาจะมีปุ่ม Unlock อยู่แบบนี้ให้คนกดคลิกถูกแล้วก็กด Apply นะครับมันจะหายไปหลังจากนั้นก็เปิด Excel อีกครั้งนะครับคุณจะสามารถกดปุ่มได้แล้วแต่ว่าของผมเนี่ยตัว Data ไม่มีนะครับก็เลยขึ้นแบบ out of range แบบนี้แต่จริงๆควรจะกดได้แล้วนะครับก็เลยเอาวิธีมาแชร์ไว้ให้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้หลังจากที่ Microsoft เพิ่มความปลอดภัยให้กับไฟล์ Excel ที่ดาวน์โหลดมาจากเครื่องอื่นนะครับป้องกันความปลอดภัยหรือป้องกันมาแวร์ที่จะเข้ามาฝั่งในเครื่องนะครับคุณสามารถเอาวิธีนี้ไปแก้ได้เองง่ายๆนะครับ